วันนี้เต้ยจะมาพูดถึงเรื่องมาตาลัดดาคำถามแรกที่ตอนนี้ทุกคนถามมากเลยว่ามาตาลดามีจริงเหรอวะทำไมถึงหยิบเรื่องมาตาลดามาทำจะบอกว่าทุกคนมีมาตาอยู่ในตัวเองในละครเรื่องนี้มันมีไดอะล็อกที่ฮีลใจคนอยู่เยอะมากๆเลยนะคะอันแรกเลยคือเหนื่อยไหมเป็นหนึ่งทำไมไม่เห็นรู้สิ่งนี้เลยสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ตื่นเต้นมากๆเลยนะคะเพราะว่าวันนี้เต้ยจะมาพูดถึงเรื่องมาตาลัดดาตื่นเต้นอ่ะก็คือเต้ยรู้สึกว่าในละครเรื่องนี้ใช่ไหมมันมีไดอะล็อกที่ฮีลใจคนอยู่เยอะมากๆเลยนะคะแล้วก็ไปไหนมาไหนทุกคนก็บอกว่าแบบอุ๊ยละครมันดีมากๆเลยฮีลใจเขาได้มากๆในวันที่เศร้าเขารู้สึกว่ามาตาช่วยให้เขาผ่านวันที่แบบเศร้าๆเหนื่อยๆไปนะคะมันเป็นอะไรที่ชื่นใจสุดๆเลยค่ะวันนี้ก็เลยอยากจะหยิบยกไดอะล็อกต่างๆในเรื่องที่มันฮีลใจแล้วก็ทัชใจคนนะคะมาพูดแต่ว่าจะไม่พูดคนเดียวตื่นเต้นมากเป็นพิเศษเลยเพราะว่าตั้งแต่ทำ YouTube มาไม่เคยมีแขกรับเชิญเลยแล้วเราก็ไม่รู้ว่าเราจะดูแลเขาดีไหมถ้าพามาแล้วเราจะถามคำถามอะไรแบบติงต้องปัญญาอ่อนแล้วมันจะแบบงงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าก็เชิญมาแล้วเรียบร้อยแล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นบุคคลที่ทุกคนน่าจะอยากฟังจากเขามากๆที่สุดเลยนะคะนั่นก็คือและนี่ก็คือแขกรับเชิญของเต้ยเองเย้โอ้โหหน้ามาเยอะด้วยหน้ามาเยอะด้วยคนในห้องส่งเยอะมาก3 กล้องเท่าละครเลยโทษนะคะให้มองกล้องไหนคะอันนี้เป็นกล้องหลักค่ะเป็นกล้องแบบกว้างๆใช่ไหมคะอันนี้รับหน้าอันนี้รับหน้าค่ะโหสุดยอดเอาล่ะเรามาเริ่มกันดีกว่าค่ะก็คืออย่างเมื่อกี้ที่บอกไปว่าแบบว่าอยากจะคุยกับแขกรับเชิญของเรานะคะซึ่งแบบว่ามีความสำคัญมากๆในเรื่องมาตาลดานะคะก็ต้องสำคัญแหละเพราะว่าเป็นผู้จัดนะคะใช่ค่ะแนะนำตัวเองนิดนึงค่ะสวัสดีค่ะยศินีนานครนะคะเป็นผู้จัดละครเรื่องมาตาลดาไม่ได้แค่เป็นผู้จัดนะคะเขียนบทด้วยว้าวเดี๋ยวมันเป็นทีมมีทีมอยู่2 คนค่ะใช่ค่ะเป็นน้าจ๋ากับคุณอุ้มแล้วก็ป๊อปอัพรูปคุณอุ้มขึ้นมาซึ่งตอนนี้คุณอุ้มด่าเต้ยแล้วโอเคค่ะต่อไปนะคะก็คือดร.แพมค่ะชีวิตนี้ถ้าเราไม่มีดร.แพมเราจะแย่ขนาดไหนวะมากที่สุดเราต้องพินาศอะใช่พินาศไปเลยก็พี่แพมก็เป็นขออนุญาตเรียกพี่แพมนะคะก็คือพี่แพมก็คือเป็นแบบพี่สาวที่อีกคนนึงแล้วก็เป็นพศแล้วก็เป็น support system ด้วยโอเคฉันชอบที่เธอถือคิวการ์ดด้วยตัวเองด้วยทุกอย่างเลยนี่มีเป็นอย่างนี้เลยนะโอเคเข้าเรื่องเลยแล้วกันนะคะก็คืออย่างที่บอกว่าวันนี้อยากที่จะคุยเรื่องของมาตาลดาเพราะว่ารู้สึกว่ามันฮีลใจคนเยอะมากๆแต่จะบอกก่อนว่าวันนี้เต้ยไม่ได้มาเป็นมาตานะคือแบบว่ามาเป็นตัวเองมาเป็นคุณเต้ยที่จะแบบว่าเป็นเจ้าหนูจำไม่ที่จะถามคำถามนะจ๋ากับพี่แพมแบบแทนคนดูถามคำถามแรกเลยกับพี่จ๋าค่ะอยากรู้ว่าทำไมถึงหยิบเรื่องมาตาลดามาทำเดี๋ยวคิดเลยไม่ออกหันไปหาพี่แพมก่อนหันไปหาคุณแพมก่อนเหตุผลที่หยิบเรื่องมาตาลดาขึ้นมาทำเนี่ยค่ะจริงๆเราต้องบอกว่าช่วงก่อนโควิดอะคุณโป่งสำนักพิมพ์เขาเอานิยายเรื่องนี้มาให้ตอนนั้นยังทำยังขยักอยู่กับเขาวานให้หนูเป็นสายลับเขาบอกว่ามีนิยายเรื่องมาตาลดานะคะช่องซื้อไว้แล้วก็นึกถึงอยากให้คุณจ๋าได้อ่านว่าอยากสนใจไหมอะไรเงี้ยก็ณวันนั้นก็ยังไม่ได้อ่านมันเลยค่ะจนกระทั่งจบเขาวานแล้วมันก็เข้าสู่ช่วงโควิดที่เราทุกคนโดนตัดขาดออกจากกันแล้วก็เรามีเวลาอยู่บ้านเยอะมากอะไรเงี้ยก็เลยเริ่มคิดถึงโปรเจกต์ใหม่ว่าหลังจากโควิดแล้วเราจะทำยังไงนะอะไรเงี้ยเราจะทำเรื่องอะไรก็เลยนึกได้ว่ามีมาตาลดาแล้วก็วันนั้นที่นั่งฟังคอนเซ็ปต์รู้สึกว่ามันแปลกดีก็เลยเอาหยิบนิยายมาอ่าน
แล้วมันก็รู้สึกว่านิยายดีอยู่แล้วเลยค่ะนิยายมันมีแมสเซจที่ดีมากๆอยู่แล้วแล้วเราก็รู้สึกว่าเรารักนิยายเรื่องนี้จังเลยพี่เปิ้ลอ่านพี่เปิ้ลก็ชอบทุกคนอ่านทุกคนชอบแล้วในวันนั้นน่ะโควิดมันทำให้คนเศร้าอ่ะค่ะมันทำให้คนเหงาทำให้คนเศร้าแล้วทำให้ความทุกข์หลายๆอย่างอ่ะมันปะทุขึ้นมาเยอะมากเลยแล้วก็เราก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นช่วงจังหวะที่คนน่าจะต้องการมาตาลาดาว่ะเพราะว่าเอาพูดจริงๆนะปัญหาคือจริงๆมาตาลาดาเป็นนิยายที่อ่านสนุกมากเลยแต่ทำเป็นละครยากมากเพราะมันเป็นเรื่องของความรู้สึกแล้วการที่เราจะทำละครที่เกี่ยวกับความรู้สึกโดยที่ไม่รู้สึกว่า1เป็นไดอะล็อกมาเล่า2ไม่ดูเป็นการสั่งสอนและ3เราจะเทิร์นทุกอย่างออกมาเป็นแอคชั่นได้ยังไงวะมันยากมากแต่เรารู้สึกว่าในเวลาเนี้ยทุกคนต้องการสิ่งนี้คือถ้าเราจะต้องทำละครสักเรื่องในฐานะสื่อเรารู้สึกว่ามันต้องถึงเวลาที่เราจะเล่าเรื่องแบบนี้แล้วมั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเป็นที่มาของการตัดสินใจว่างั้นก็ลองดูซิว่าเราจะเล่านิยายเรื่องนี้ออกมาเป็นละครได้หรือเปล่าก็ลุ้นเหมือนกันใช่ปะที่แบบเอาเรื่องนี้มาทำลุ้นแล้วก็ต้องบอกว่าต่อสู้เยอะเรื่องนี้เพราะว่าคนที่เชื่อเลยคนที่ไม่เชื่อไม่เก็ตเลยฟีลกู๊ดมันไปได้เหรอวะมันจะไปได้แค่ไหนหรือในบางจังหวะที่คนยังไม่เก็ตคนถามเลยว่านี่เล่าอะไรโดยเฉพาะคู่มาตาลาดากับเป็นหนึ่งเพราะมันเป็นพระเอกนางเอกที่มันเจอกันแล้วมันรักกันเลยมันไม่มีคอนฟลิกต์ใดๆมันรักกันแล้วเลยอะไรเงี้ยทุกคนบอกอ้าวแล้วเราจะเล่าอะไรต่อแล้วเขารักกันตั้งแต่ครึ่งเรื่องรักแล้วเพราะว่าส่วนใหญ่อะเรื่องทั่วไปอะใช่จะไปรักกันตอนท้ายอะไรอย่างเงี้ยเราคือพระเอกนางเอกตกลงดิวกันเลยครึ่งเรื่องทุกคนถามว่าเราครึ่งเรื่องที่หลังมันจะทำยังไงเราจะตามใครอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆมาตาลาดามันเป็นมวลของคนอะมันก็จะมีคือพระเอกเราต้องการเล่าว่าพระเอกนางเอกรักกันแล้วหลังจากนั้นอะความรักที่แข็งแรงไม่ว่าปัญหามันจะพุ่งเข้ามาจากแองเกิลไหนอะเขาจะไปได้อันนี้คือสิ่งที่เราต้องการจะเล่าแล้วมันเป็นขนบใหม่ของละครเหมือนกันเพราะว่าส่วนใหญ่ก็คือต้องสู้กันไปตีกันไปจนจะจบอะไรเงี้ยแต่เรารู้สึกว่าไม่ได้แล้วนะวันนี้คนต้องการความรักที่แข็งแรงซึ่งวันดีมากๆแบบมากๆจริงๆอันนี้คือขอบอกเลยวันนี้มาเพื่ออวยนะจ๋าสุดๆอวยยศเย้อวยยศที่มาจากอวยยศซีดีใช่แล้วค่ะเราก็จะอวยต่อว่าแบบจริงๆแล้วเต้ยไม่แน่ใจว่าทุกคนรู้หรือเปล่าแต่ว่าเรื่องนี้คือนะจ๋าเป็นคนเขียนบทด้วยตัวเองพร้อมกับทีมของเมกเกอร์ฉันอุตส่าห์เงียบๆมาตลอดฉันอุตส่าห์เก็บเงียบขอประกาศโดนจับได้ทุกรายการใช่เต้ยพูดทุกรายการพูดทุกรายการจนแบบเต้ยลูกเบาๆไม่เบานะจ๋าจะมอบตัวแล้วคือมันเป็นความลับที่ทุกคนบอกว่าเฮ้ยสคริปต์เมกเกอร์มันคือใครอยู่ดีๆจรินพรก็คือแฉฉันทั้งหมดเลยจ้าไม่ได้มันต้องอวดค่ะเพราะว่าในฐานะของคนที่ทำงานด้วยที่นะจ๋าเป็นผู้จัดด้วยก็รู้สึกแบบมันทึ่งมากแล้วก็ฐานะน้องสาวด้วยอ่ะนี่ใช้คำว่าน้องสาวนะไม่ใช่หลานในฐานะน้องสาวด้วยก็รู้สึกว่าภูมิใจในตัวนะจ๋าแบบมากขอบคุณมากเลยนะจริงๆต้องบอกว่ามันมีทีมอยู่ประมาณทีมบทเนี้ยมันมาจากโควิดเหมือนกันเพราะว่าเราไม่มีงานเราก็เลยบอกทีมงานที่อยู่ทุกคนไม่ว่าจะเป็นโปรดิวเซอร์น้องหญิงโปรดิวเซอร์อุ้มโปรดิวเซอร์เมย์ PR หรือโดนัทผู้ช่วยพี่ซึ่งเสียชีวิตไปแล้วอะไรก็แล้วแต่ก็บอกทุกคนว่าพวกเธอช่วงโควิดเราจะจ่ายเงินเดือนแต่พวกเธอต้องทำงานนั่นหมายถึงพวกเธอต้องเขียนบทจ้ะเราทุกคนคือเคยเขียนบทมาก่อนไหมคะอุ้มเนี่ยเขียนได้เมย์เขียนได้แต่ว่าหญิงหรือโดนัทหรือใครก็แล้วแต่ต้องฝึกกระบวนการอ่านบทและประชุมบทมันก็เลยเกิดขึ้นมาเป็นทีมบทของเราค่ะก็จะช่วยกันเขียนอยู่เนี่ยเมนหลักที่เขียนก็มีน้ามีอุ้มแล้วก็มีเมย์3 คนซึ่งอยากรู้ว่ามันยากมากไหมยากมากมาตาลาดาใช่ไหมยากมากอย่างแรกนะมาตาลาดาเป็นเรื่องของความรู้สึกเรื่องที่2มันเป็นเรื่องที่เซนซิทีฟมันเป็นเรื่องครอบครัวแล้วเราพูดถึง LGBTQ แล้วเราก็พูดถึงอาชีพหมอซึ่งมันเหมือนจิงส์ของละครไทยเหมือนกันนะที่เราจะแบบเฮ้ยอย่าไปแตะเยอะเดี๋ยวผิดเดี๋ยวหมอด่าอะไรเงี้ยนึกออกปะแล้วก็สิ่งที่รู้สึกมากเลยในเรื่องของ LGBTQ ก็คือ
เรารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องเซนซิทีฟแล้วเราไม่ใช่เขา ม เราเล่าจากฐานะบุคคลที่สาม ค่ะ เล่าเรื่องเขา เพราะฉะนั้นมันต้องหาจังหวะเราจะเกิดการ reflect ตัวเองทุกวันในกระบวนการทำงานตั้งแต่บทจนถึงตัดต่อวันสุดท้ายเรา reflect ตัวเองทุกวันคือเราทบทวนตัวเองทุกวันว่าเราล้ำเส้นหรือเปล่า เราไปพูดอะไรที่เราไม่ควรพูดเราเอาความรู้สึกที่เราไม่ได้เป็นหนึ่งในเขาไปยัดปากเขาหรือเปล่านึกออกปะ ค่ะ เพราะฉะนั้นนะจ๋าก็คือต้องรีเสิร์ชเยอะมากๆเลยใช่ไหมคะ ต้องทำความเข้าใจเยอะๆค่ะแต่รีเสิร์ชเยอะมากมาตาลาดาเป็นการทำบทที่นาใช้หนังสืออ้างอิงเยอะมากเป็น10เล่มคืออ่านนิยายแล้วก็ต้องอ่านหนังสืออื่นๆ เพราะว่าอย่างเช่นบุญฤทธิ์ที่เป็นสปีกเกอร์ ค่ะ น้ำไม่สามารถที่จะเป็นสปีกเกอร์ได้ถ้าไม่มีข้อมูลทุกอย่างคือการหาข้อมูลหมอที่เราตัดสินใจว่าเราจะใช้หมอหัวใจ ก็คือต้องรีเสิร์ชกับทีมหมออุ้มต้องทำงานใกล้ชิดกับหมอมากๆแล้วหมอก็จะต้องเป็นคนตรวจบทตรวจคลิปตรวจทุกอย่าง หรือไม่ว่าเราจะไปแตะอะไรอย่างเช่น ถ้าเราแตะเรื่องของจิตวิทยานิดนึงจ๋าก็จะปรึกษาคุณแพมหรือเรื่องโรคพาร์กินสันเราก็ต้องปรึกษาคุณหมอทางด้านนี้โดยตรง ก็คือคุณหมอในทุกอันเนี้ยขั้นตอนเนี้ยคือคุณหมอจะ proof script ให้เรา ซึ่งมันก็เป็นที่มาที่ไปของการที่เต้ยชวนดรแพมมาด้วย ใช่เพราะคุณแพมคือที่ปรึกษามีชื่ออยู่ในไตเติ้ลจ้ะ โอ้ย อยู่ตรงจมูกโอลิฟ อยู่ตรงจมูกโอลีฟ อินเสิร์ต น่ารัก อินเสิร์ต ได้ตรงนี้ ตื่นตรงจมูกโอ ใช่ ลิฟ ก็เลยอยากชวนพี่แพมมาวันนี้ เพราะว่าเต้ยอยากมาคุยในเรื่องของ dialogue เพราะว่าเต้ยรู้สึกว่า dialogue เรื่องเนี้ยเอาจริงๆนะในฐานะอันนี้เป็นนักแสดงเองด้วยรู้สึกว่ามันเป็นบทที่มันเข้าปากมากๆเลยมันจริงมากๆมันเป็นคำพูดของคนมากๆแล้วเต้ยก็รู้สึกว่าสคริปต์เรื่องนี้และไดอะล็อกเรื่องนี้มันต้องเป็นคนที่เข้าใจโลกอย่างมาก ใช่ และลึกมากๆ แต่จริงๆมันต้องผ่านนักแสดงด้วยนะ คือไดอะล็อกเหล่านี้มันก็ทริกกี้เหมือนกัน เพราะว่ามันก็ไม่ใช่ไดอะล็อกที่แบบพูดได้ง่าย มันต้องผ่านคนที่เข้าใจชีวิตเหมือนกันนะ ถึงบอกว่าจริงๆแล้วมาตาลาดา ทุกคนบอกว่ามันเป็นบทที่ง่ายสำหรับเต้ยจริงๆนะนายืนยันว่ามันเป็นบทที่ยากสำหรับเต้ยสำหรับหรือแม้แต่ปูริมหรือทุกคนมันเป็นบทที่ถ้าคุณไม่ใช่คนที่ตกตะกอนมาบ้างแล้วอะคุณจะไม่สามารถ carry ไอ้ dialogue พวกนี้ได้เลย เต้ยพูดทุกอย่างด้วยความจริง ด้วยความ และ เข้าใจ เข้าใจปูริมนี่คือโอ้เจมส์เล่นได้ ละเอียด แบบละเอียดมาก มาก อะไรอย่างเงี้ย มาก หรือรีแอคของริวอะไรเงี้ยทุกอย่างอแมนด้าที่เขาแบบเก็บของเขาหรือพี่รู้สึกว่าทุกคนเข้าใจตัวละครของตัวเอง ซึ่งต้องขอบคุณทีมนักแสดงจริงๆ ข ว่า อบ แบบ คุณแทนนักแสดงทุกคนมากๆค่ะ เอ๊ะพูดไหมค่ะ ก็คือเรื่องเนี้ยตัวเต้ยรู้สึกว่ามันมีความเป็นละครที่มีจิตวิทยาอยู่แบบสูงมากๆเลยอะค่ะ อยากถามพี่แพมว่ารู้สึกยังไงบ้างกับการที่ละครหรือซีรีส์เหมือนศาสตร์ทางด้านเนี้ยเอามาผสมกับศาสตร์ทางจิตวิทยา จะบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะหนังละครซีรีส์อะไรพวกเนี้ยมันจะ make impact อยู่แล้วกับคนหมู่มาก แต่การที่เราเอาจิตวิทยาเนี่ยเป็นเรื่องที่มันเหมือนจะน่ากลัว มันเหมือนจะจับต้องยาก แต่พอเอามาทำเป็นละครอ่ะมันเป็นเรื่องที่อยู่รอบตัวเราจริงๆแล้วเราพามคิดว่าอันนึงที่แบบคนรู้สึกเข้าถึงอ่ะเพราะว่ามันมี connection อ่ะเราไม่จำเป็นต้องแบบว่ามีชีวิตเหมือนพ่อเกรซหรือว่าเป็นมาตา แต่เราสามารถ connect กับเรื่องนี้ได้ ไม่ว่าเราจะเป็นใครก็ตาม แล้วอันนั้นอ่ะมันเป็นเหมือนแบบจิตวิทยามันคือการสื่อสารแล้วมันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด แล้วใช่คนชอบเข้าใจ คนชอบ ว่าแบบ กลัว มันยากมันน่ากลัวอะไรอย่างเงี้ย มันไม่ใช่เรื่องน่ากลัวมันเป็นเรื่องรอบตัวมันเป็นเรื่องจับต้องได้สำหรับแพมว่าคนรออยู่ แต่ว่ามันไม่มาสักที แล้วมันเหมือนแบบfinally เกิดขึ้นแล้วคนก็เลยแบบพร้อมที่จะแบบอบกอด ซึ่งพี่แพมก็คือเป็นหนึ่งคนที่เป็นที่ปรึกษาในฝั่งด้านนี้ด้วยใช่ไหมคะ ใช่เพราะว่าด้วยความอยากสมองของน้าคนเดียวทำไม่ได้ ไม่จริง จริง ะ อันนี้จริงเราต้องยอมรับว่าบางอย่างมันเกิน ค่ะ ความสามารถของเรา เพราะฉะนั้นเราต้องการที่ปรึกษาที่เขาเข้าใจตรงนี้จริงๆคำถามแรกที่ตอนนี้ทุกคนถามมากเลยว่ามาตาลาดามีอยู่จริงเหรอวะคำถามเนี้ยน้าถามพี่แพมก่อนเลย ก่อนที่จะเริ่มทำบทเรามาถามก่อนเลยว่ามาตาลาดามันเป็นแบบนี้แบบเนี้ยคุณแพม
เป็นไปได้ไหมวะที่เราจะมีมาตาลาดาในชีวิตจริง ตอบว่า ลืมไปแล้วคือจริงๆเราถามว่า ถ้ามันจะมีคนแบบเนี้ยเขาต้องโดนเลี้ยงมายังไง แล้วคุณแพมก็ให้คำปรึกษาว่ามันต้องเป็นการร่วมมือกันของผู้ปกครองและนักจิตวิทยา แต่พ่อเกรซเขาเข้าใจปัญหาตรงนี้ว่าโอเคมันจะเป็นครอบครัวที่ประหลาดมากสำหรับลูกเพราะฉะนั้นเขาจะต้องขอความช่วยเหลือเพราะฉะนั้นมันถึงมีสิ่งที่บทพูดว่ามาตาลาดาเขาโตมากับ นักจิตบำบัดอะไรอย่าง นี้ นี้ ของจิตวิทยาของเด็กอะไรอย่างเงี้ยคือเพราะเขาจะโดนกระแทกเยอะ ค่ะ จากสังคมที่มองมาที่ครอบครัวเขา แต่คีย์สำคัญเลยอะมาตาจะไม่ได้แบบมีตัวตนจริงๆ ถ้าพ่อเกรซไม่ได้ร่วมมือหลายๆครั้งอย่างเงี้ยเวลาที่อันนี้เคสจริงก็คือว่าบางทีอาจจะมีพ่อแม่เนี่ยเอาลูกมาว่าช่วยรักษาลูกช่วยอะไรเงี้ยดิฉันไม่รับดิฉันรับทั้งครอบครัว เขาจะมาก็มาด้วยกัน ใช่จะมาก็มาด้วยกันเพราะมันเป็นการขับเคลื่อนไปด้วยกันไม่ใช่มาให้แบบภาระกับคนแค่คนเพียงคนเดียวคือมันไม่ใช่ความรับผิดชอบของลูกแต่เพียงคนเดียวถูกไหมคะ ใช่มันต้องมีทั้ง มัน องค์ประกอบอื่นๆด้วย ใช่ คือมันมีคนมาพูดกับเต้ยเยอะมากว่าแบบเอ้ยมาตามีจริงไหมอย่างที่นาตาพูดเลยแล้วก็แบบมีคนมาบอกเหมือนกันว่าแบบเขาอยากเป็นมาตาลาดาเขาอยากเป็นแบบนั้นมันอินสปายเขามากๆอะไรเงี้ยถามพี่แพมได้ไหมคะว่า how to เป็นมาตาลาดาต้องเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวขอย้อนไปเมื่อกี้นิดนึงเคยอ่านคอมเมนต์ 2-3 คอมเมนต์นะเขาตั้งชื่อลูกว่ามาตาลาดาแบบมีเด็กต่อไปเราจะมีเด็กหญิงมาตาลาดาจริงๆดีใจมากดีใจมากๆทุกวันนี้ไม่มีใครเรียกเต้ยว่าเต้ยแล้วเลยชื่อเต้ยเหรอชื่อเต้ยสวัสดีเรามาตาก็คืออะไรนะคะคำถามคือ how to เป็นมาตาลาดาใจดียังไงให้ได้เหมือนมาตาลาดาจะบอกว่าทุกคนอ่ะมีมาตาเป็นของตัวเองมีมาตาอยู่ในตัวเองเพียงแต่ว่ามันไม่ได้โดน activate อ่ะไม่ได้กดปุ่มให้มันออกมาเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นหาตัวมาตาในนั้นแล้วจริงๆแล้วอ่ะเหตุผลหนึ่งที่มาตาอาจจะแบบดูเหมือนสว่างดูเหมือนแตกต่างอ่ะเพราะว่าคนเราสมมุติว่าเราเอาตัวมาตาของเราออกมาเราจะมีมาตาแล้วเราก็จะปฏิบัติแบบมาตาเนี่ยกับคนคนหนึ่งจะมีคนคนนั้นในชีวิตไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัวแต่เสน่ห์ของมาตาคือมาตาทำกับทุกคนเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราแค่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะกระจายเพิ่มพื้นที่ปกติเราก็จะทำกับพ่อกับแม่หรือกับแฟนหรือกับเพื่อนแค่สเปซิฟิกแต่ถ้าเกิดเราทำขยับไปอีกหนึ่งวงเพิ่มทีละหนึ่งคนก็ได้เพิ่มไปเรื่อยๆนั่นแหละแล้วลองคิดดูดิว่าถ้าแต่ละคนอ่ะเพิ่มไปอ่ะแล้วเพิ่มไปอ่ะแล้วเดี๋ยวมันจะกลายเป็นแบบก้อนหนึ่งอันนั้นแหละนั่นแหละคือการแบบ how to ขอเติมคำว่าสว่างในที่นี้นะคนมักจะคิดว่าแบบเหมือนแบบก็บอกไฟฉายเหมือนแบบไฟแบบนี้แต่จริงๆคำว่าสว่างที่ในความรู้สึกอ่ะคือความหวังสว่างคือความหวังสว่างคือความอบอุ่นสว่างไม่ใช่แปลว่าแสงอย่างเดียวเพราะฉะนั้นมาตาไม่ได้มีแค่แสงที่แบบเกิดเป็นดามันคือหลายๆอย่างที่เขาบ่มเพาะอยู่ข้างในความหวังก็จริงความหวังมาตาคือความหวังเพราะว่าเอาจริงอันนี้แบบนอกบทเนาะมีวันหนึ่งเต้ยโทรมาพี่แพมเรื่องราวมันเป็นอย่างนี้คำแรกที่ถามเขาถ้าเป็นมาตาจะทำไงแล้วเขาตอบได้นะเขาตอบว่าถ้าเป็นมาตาเหรอมาตาเขาคงจะโอเคแยกย้ายโอเคไปเลยโอเคค่ะรู้เรื่องจบเรื่องโอเคบายอย่างเงี้ยจริงๆแล้วว่าในส่วนตัวนะเรารู้สึกว่ามาตาความจะเป็นมาตาจะรู้สึกว่าเขาแค่เป็นคนที่เวลาเขาเจอปัญหาเขาดิวกับมันได้ดีแล้วเขา move on ได้เร็วซึ่งในชีวิตจริงอะเราเอาแค่ตอนนี้ใกล้ๆตัวจ๋าก็มีมาตาแล้ว2 คนในกองอ่ะคือเรา2 คนคือปูริมเว้ยเราใช่ตัวตนเราอ่ะเอาจริงเรา2 คนก็คือเพื่อนพี่โทรมาหาบอกว่ามึงอย่าคิดว่าเป็นมาตานะมึงคือปูริมคือจริงๆฉันคือนาวีหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่แบบจ๋ากับเต้ยจะเป็นคนที่เวลาคิดคุณแพมจะรู้ว่าเวลาเราเจอปัญหาเราจะใช้เวลาเยอะเราจะใช้เวลาเยอะแบบแต่ว่าจริงๆแล้วคนที่เป็นมาตาคือเจมอะที่ชัดมากเลยนะก็คือจ๋าไม่เคยร่วมงานกับเจมจริงๆจังๆจ๋ายังสนิทกับเต้ยทีนี้ตอนที่ทำมาตาลาดาเรารู้สึกจริงๆว่าละครเรื่องนี้มันเสี่ยงแล้ววันแรกที่มันออกอากาศมันก็ไม่ได้แบบ
บูมขนาดนั้นนึกออกปะนะจำได้วันนั้นไลน์ไปหาเจมบอกพี่เจมนะจะทำให้ดีที่สุดนะอยากให้พี่เจมได้จากเรื่องนี้จริงๆเนี่ยเจมตอบมาว่าผมได้ตั้งแต่ตอนออกกองแล้วครับคือแบบนั่นน่ะคือความมาตาที่ชัดเจนมากเขาอยู่กับปัจจุบันมากๆเจมเป็นคนอยู่กับปัจจุบันใช่เขาเป็นคนอยู่กับปัจจุบันแล้วเขาก็เป็นคนที่แบบเขาได้แล้วอ่ะอีกคนที่เป็นมาตาสำหรับจ๋าคือลุงเปิ้ลได้ลุงเปิ้ลคือมาตาที่แบบมาตาเขาเป็นคนที่ถ้าเขาเจอปัญหาแล้วเขาจะไม่เอาตัวไปเกี่ยวเขาจะ move on ได้เร็วเขาจะมองมันเป็นปัญหาที่เขาต้องแก้เขาไม่แบกในขณะที่เราก็คือดิ่งไปเลยเราใช้เวลานานกว่าใช่เราใช้เวลานานกว่านั้นน่ะในการที่เราจะแบบว่าประกอบร่างขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยคิดว่ามันจะต้องยังไงเราจะบางทีก็คือโทรหาคุณแพมสุดท้ายก็คือฉันหาทางออกไม่ได้ฉันก็ต้องโทรหาคุณแพมผิดรบกวนนิดนึงค่ะคุณแพมคะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอย่างเอาแค่รู้สึกว่าถ้าถามว่ามาตามีอยู่จริงไหมในชีวิตนัดเฉพาะในกองละครนะมีแล้ว2นึกออกไหมแต่ว่ามีจริงๆแล้วก็อย่างที่พี่แพมบอกจริงๆว่ามาตามีอยู่ในตัวคนทุกคนจริงๆอะไรเงี้ยค่ะทีเนี้ยสำหรับเต้ยรู้สึกว่ามาตาไม่ได้เป็นคนที่แบบสว่างได้ตลอดเวลาเขามีสงครามบ้างกับตัวเองแต่อย่างที่นาจ๋าบอกว่าเขา move on ได้ไวคือถ้าถามเต้ยอะมาตาก็คือเป็นไอดอลของเต้ยคนหนึ่งเลยอะทุกครั้งที่เต้ยไปเล่นเป็นมาตาเต้ยจะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเต้ยได้เรียนรู้สิ่งใหม่อะเหมือนกับเราต้องสว่างเราต้องข้ามมันไปให้เร็วแต่ไม่ได้หมายความว่าเราข้ามมันแล้วเอาความทุกข์หรืออะไรที่เรามีแบบอุดไว้ที่เดิมอะแต่ว่ามันเป็นอย่างที่มาตาพูดในไดอะล็อกจริงๆก็คือแบบมองเห็นมันยอมรับมันเข้าใจมันแล้วก็ปล่อยมันไปคือมันเป็นอย่างนั้นจริงๆแต่ว่า process เราไม่ต้องนานมากก็ได้ไงใช่ไม่ต้องแบบลงไปแบบเมามันในอารมณ์ขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งถึงบอกว่าจริงๆแล้วเป็นบทที่ยากของเต้ยกับน้าเหมือนกันคือเราเป็นคน move on จากปัญหาช้าเราต้องการวิเคราะห์สุดๆอะมองแบบจริงทุกด้านเราเป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นถึงบอกว่าการที่จะเป็นมาตาของเต้ยอ่ะภาพลักษณ์ภายนอกอาจจะดูว่าง่ายแต่จริงๆข้างในอ่ะมันยากมากสำหรับเขาเป็นบทที่ยากมากสำหรับเขางั้นเราพูดถึงอันนี้ดีกว่าได้รู้สึกว่าในละครเรื่องนี้แมสเซจมันเยอะมากอันเนี้ยขอเสือกในฐานะแบบว่าไม่พูดเสือกเหรอคะขอเสือกต้องอยู่ตรงไหนอะยืนจะไปตรงไหนฉันไม่มีที่ยืนในวงการนี้แล้วนะคะถ้าเต้ยพูดคำว่าเสือกอันแรกเลยคือเหนื่อยไหมเป็นหนึ่งเหนื่อยไหมเป็นหนึ่งเหนื่อยไหมคะอันนี้ไม่คิดเลยว่ามันจะแบบคนขนาดนั้นมันแมสมากๆอ่ะก็เลยเหมือนกับรู้สึกว่าอ๋องั้นแปลว่าในฝั่งคนดูเวลาเราเล่นปุ๊บเราก็ดูงานตัวเองเนาะแต่ว่าดูในฐานะที่เราเป็นคนดูจริงๆอ่ะเรารู้สึกเหมือนชมตัวเองอะดูแปลกอะไม่แปลกหรอกเธอแปลกมาตั้งแต่ต้นแล้วล่ะเธอก็เลยเริ่มเลยรู้สึกว่าตัวละครตัวเนี้ยพูดกับคนดูด้วยไม่ใช่แค่พูดกับเป็นหนึ่งเขาเลยได้รับว่าแบบเหนื่อยไหมอะไรเงี้ยคนเขาต้องการกำลังใจหรือคนถามขนาดนั้นเลยใช่ไหมคะพี่แพรนี่คือความเป็นมาตาเขาไม่ได้พูดกับแค่คนเดียวเขาพูดกับทุกคนเนี่ยเขาพูดกับทุกคนเราถึงรับรู้ว่าแบบเขาถามเราเหรอใช่แต่ต้องถามคนเขียนก่อนเรารู้สึกยุคนี้เป็นยุคของคนเหนื่อยทุกคนเหนื่อยจากทุกอย่างทุกชีวิตมันยากพูดจริงๆนะมันไม่ได้เราทุกคนทำงานจนลืมตัวเองเราทุกคน please ทุกคนในยุคของโซเชียลมีเดียเราต้องพิสูจน์ตัวเองงานก็ต้องทำพ่อแม่ก็ต้องเลี้ยงทุกอย่างมันเหนื่อยเราอยากมีใครสักคนที่ถามว่าเหนื่อยไหมอย่างเงี้ยคือแค่นิดเดียวแต่วันนั้นน่ะมันเข้ากันไปหมดคือหน้ามาตาที่เพิ่งตื่นจริงๆเพราะนางหลับแต่รู้สึกว่ามันสำคัญนะหน้าเต้ยเพิ่งตื่นแต่คนที่แบบเพิ่งตื่นเพิ่งได้สติอะแต่ยังมีแก่ใจที่จะแบบถามอีกคนนึงว่าเหนื่อยไหมแล้วก็ที่ดีอีกอย่างคือ body language แขนแม่นาคของเต้ยนั้นแม่นาคแขนยาวมากก็คือจังหวะพอดีที่มันแบบเอื้อมมือไปจับเขาใส่หน้าที่แบบยังง่วงๆแต่มันจริงใจอ่ะแล้วก็ประโยคง่ายๆแล้วเป็นหนึ่งก็ตอบว่าขอบคุณนะที่ถามมันเขารออยู่ว่าแบบรอสิ่งนี้อยู่อ่ะว่ามีใครสนใจเขาบ้างไหมความเหนื่อยของเขาอะไรอย่างงี้คำว่าเหนื่อยไหมอ่ะมันเหมือน
เขาเห็นตัวตนเรา อืม เขาเห็นความพยายาม อืม เขาเห็นแบบหนทางว่ากว่าจะมาแบบอย่างเงี้ย อืม มันต้องผ่านอะไรมาบ้าง เพราะฉะนั้นก็ไม่ได้ไปสนใจว่าแบบว่าโอ้อยู่เก่งจังเลย แต่ว่าเขาสนใจว่าแบบเหนื่อยไหมยากไหมอันนั้นนะตอนเนี้ยอย่างที่พี่จ๋าพูดบอกว่าโลกนี้อยู่ยาก อืม และเหตุผลที่เราอ่ะไม่ค่อยได้ถาม อืม ก็เพราะว่าเราไม่เคยได้ถาม อืม ถูกถาม อืม เราไม่เคยได้ตอบประโยคนี้เลยอะ อืม พอเราไม่ได้ตอบเราก็ไม่ได้ถามไม่ได้คิดจะถาม อืม แต่ว่าตอนเนี้ยมันเหมือนแบบคุณจ๋าได้แบบ ได้เปิดโลกนั่นแล้ว เปิดโลก เปิดสกิน เปิดโลก ปลดล็อกสกินทอง เปิดล็อกสกินทองค ว่า ำถามกันเถอะ ถ้าเรารู้สึกว่าทำไมเราไม่ค่อยได้ตอบ อันเนี้ยเป็นทริคเลยนะ ถ้าทำไมเราไม่ได้ตอบเลยว่าเหนื่อยก็เพราะว่าเราไม่ค่อยได้ถาม หมายถึงว่าเราก็ไม่ได้ฝึกที่จะถามเหมือนกัน ใช่ ใช่ แปลว่า ปะคะ เราไม่ได้ถามมันมากพอ มันก็เลยไม่เคยได้มีใครส่งมา เพื่อให้เราได้ตอบว่า ใช่ เหนื่อยค่ะ เอาละ ไม่เหนื่อย เหนื่อยไหมคะเหนื่อยไหมคะ เหนื่อยกับแกนี่แหละค่ะ เวลาคนเราจะจำอะไรได้เนี่ย เราจะจำอารมณ์ที่เกิดขึ้นวันนั้นแหละ อันเนี้ย อ๋อ ที่ตอนไปสวนสนุก ใช่ค่ะได้ถามพี่จ๋านิดนึงว่า อะไรทำให้พี่จ๋าแบบคิดเหมือนแบบวิเคราะห์ออกมาได้ว่าเฮ้ยเราไม่ได้จำเหตุการณ์เว้ยเราจำอารมณ์ อันนี้น่าจะมาจากนิยาย อ๋อ คิดว่าอันนี้มาจากนิยาย ค่ะ อันนี้คุณนันนราน่าจะเขียนไว้ว่าเราแบบ อืม พอเราอ่านแล้วเรารู้สึกว่ามันจริงว่ะ อืม เวลาที่เราจำเหตุการณ์อะไรอ่ะ เราจะจำ เราจะจำอารมณ์เราจำเรื่องได้ประมาณหนึ่งแหละ แต่เราจำอารมณ์ได้ เราจำได้ว่าเรามีความสุข เราจำได้ว่าเราทุกข์กับเรื่องนี้มาก เราจำได้ว่าเราแบบหัวเราะจน แบบ จะขาด จน ใจ จะปวด อะไร ท้ อ อย่าง เงี้ย อะไรอย่างเงี้ย เราจะจำอย่างนั้น เพราะฉะนั้น อืม ซึ่งสิ่งเหล่านี้พี่รู้สึกว่ามันเป็นความตรงข้ามกันของมาตากับเป็นหนึ่ง ค่ะ พี่ว่ามันเหมือนมาตามันต้องการให้เป็นหนึ่งจาก จำ คนที่จำอารมณ์เกิดมีอารมณ์แล้วจำอารมณ์คือไม่มีอารมณ์ฟังดูไม่ดี คือทำให้แบบว่าเข้าใจใช้อารมณ์บ้าง ใช้อารมณ์บ้าง อย่างนั้นไหมคะ ใช่ เป็นอ ค่ะ ย่างนั้นไหมคะ อันนี้จริง ๆ อันนี้จริง ๆ จะจำคนเราจะจำอารมณ์ที่มันเกิดขึ้นในวันเวลานั้นทั้งดีและไม่ดี อืม ยังเคยมีเคสอย่างเงี้ยมาแบบเพิ่งเลิกกับแฟน อืม แล้วก็แบบเหมือนวันนั้นเขาแบบ having a bad day มากๆ แย่มากๆ แล้วเขาก็โทรมาปรึกษา บอกว่าเนี่ยถ้าฉันคิดถึงแฟนฉันเหลือเกินฉันคิดถึงคนคนนั้นเหลือเกินถ้าวันนี้มีคนนี้อยู่ทุกอย่างมันคงจะโอเค ก็เลยถามไปว่า คุณกำลังคิดถึงคนคนนั้นหรือคุณกำลังนึกถึงประสบการณ์ที่คุณมีใครสักคนอยู่ข้างๆเขาก็คิดถึงประสบการณ์ที่มีใครสักคนอยู่ข้างๆค่ะ โอเคซึ่งไม่ต้อง ไม่ เป็น จำเป็น ไม่ ไม่ จำ จำ เป็ เป็น น นะ คนนั้นเลยค่ะ ไม่ เดิ จำ น เป็น หน้า ต้องคนนั้ หาน คนใหม่ได้เลยค่ะคุณ ใช่ อ้าว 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 อย่างนี้ ความกลัวมันจะน่ากลัวที่สุดตอนที่มันอยู่ในหัวของเรา แต่ถ้าเรากล้าสู้หน้ากับมัน ความกลัวนั้นมันจะกลายเป็นเรื่องเล็กจิตเดียว อันเนี้ยมันช่วยเต้ยได้มากๆ ตอนที่เต้ยถ่ายเรื่องนี้ อันนี้ถามเต้ยดีกว่า เพราะว่าคนที่ทัชกับประโยคนี้คือเต้ยมาก ทัชมากเลยอ่ะ มันแบบรู้สึกว่า ว่ะ เหมือนมาตาพูดไปด้วยแล้วเขาสอนเต้ยไปด้วย ก็คือเราเป็นบุลลิตไม่ก็เพราะเป็นหนึ่ง ใช่เราก็คือหนีแหละ ใช่เราก็คือหนีเต้ยรู้สึกว่าพี่จ๋าเขียนออกมาได้ยังไงที่แบบว่ามันเหมือนเห็นไซเคิลนี้อย่างแตกละเอียดว่าแบบความกลัวจริงๆแล้วอ่ะมันก็แค่เราอ่ะคิดมากไปเองเราคิดวนไปวนมาอยู่ในหัวของเราอ่ะแต่ถ้าเรากล้าหาญสักนิดนึงแล้วเราก็กล้าสู้หน้ากับมันอ่ะมันจบแล้วเว้ยเรื่องมันจบแล้วอะไรอย่างเงี้ย มันก็คือคนขี้กลัว ใช่ความไม่กลัวคืออิสระ ใช่ถูกต้อง ความไม่กลัวคืออิสระ อันนี้คือ มาก นี่คือธีมของ2 ตอนสุดท้ายความไม่กลัวคืออิสระนี่คือบุญฤทธิ์คือเหตุผลทั้งหมดว่าทำไมเขาถึงเข้มงวดกับลูกเขาขนาดนั้น เพราะว่า เขาไม่เป็นอิสระ เขา เขาไม่เป็นอิสระจากความกลัว เขามีความกลัวอยู่แล้วเขารู้สึกว่าชีวิตเขาอะมันไปต่อ มันมีจะไปต่อก็ไม่ได้มันติดขัดไปหมด เพราะฉะนั้นเขาถึงได้พยายามที่จะให้ลูกเขาอะเพอร์เฟกที่สุด เพื่อที่ลูกเขาจะไม่ต้องมีความกลัว ไม่ต้องกลัวไม่ต้องมีความผิดพลาดที่มันจะติดตัวไปตลอด เอาจริงๆตั้งแต่ตอน 2 เลย ก็คือคำสอน3 คำของพ่อเกรซอันนั้นนะคะที่เมื่อมาตาโดนเพื่อนบูลลี่แล้วดิวกับมันยังไง ซึ่งอันนั้นก็มาจากคุณแพมคือในนิยายเนี่ยมันมีเหตุการณ์นี้แหละแต่ว่าพี่ก็จะรู้สึกว่าเมื่อเด็กเจอเหตุการณ์นี้จริงๆแล้วเขาควรจะได้รับการต
ตอบรับจากผู้ปกครองอย่างไร ก็อันเนี้ย3ข้อเนี้ยมาจากคุณแพมอันนี้ก็ต้องให้เครดิตคุณแพมและพี่ชายเพราะพี่ชายถ่ายทอดได้แบบ ดีมาก อะไรอะทั้งที่แบบว่าแครี่วิกใหญ่ขนาดนั้นด้วยอะ เขาพูดแล้วเราได้ยิน ใช่อันนี้จริง อ๋อ คือ สำคัญ พู มา ดแล้วเรา ก ได้ยินอันนั้นอะสำคัญมาก เพราะว่าจริง ๆ แล้ว3ข้อเนี้ยมันไม่ใช่เรื่องแปลกใหม่ แปลกเหมือนกัน จริงๆแปลกเหมือนกัน แปลก ค่ะ เหมือน พี่ กั แพ น มแปลกไหมคะ แปลกเพราะว่าเราก็คือไฟกลับเท่านั้น คือแบบบางทีเราก็ไม่รู้ว่าเราจะรับมือยังไง เราไม่เคยแบบเอาออกมาเป็นข้อๆได้แบบนี้ ใช่ อะไรอย่างเงี้ยมาที่การระบายสีไม่มีผิดไม่มีถูกหรอกนะคะ มีแค่สุกหรือไม่สุกระหว่างทางที่ระบายสีเท่านั้นแหละ อันเนี้ยอิมแพคคนเยอะมากๆเหมือน จริ กั งเหรอ ใช่นะจ๊ะ เหรอคะ มีคนบอกว่าเขาร้องไห้กับไดอะล็อกนี้ด้ว คุ ย ณแพมค่ะ ทำอีกแล้ว คุณแพมค่ะ มันยังไงคะ มัน พี่ เริ่ม แพ มาจาก เริ่มจาก โต๊ะอาหารบ้านคุณโอปอค่ะ ค่ะ วันนั้นเราพูดเวลาเราจะไปกินข้าวกันบ่อยๆ แล้วเราก็จะพูดคุย คือการที่เรามีหมอโอ๊กอยู่ในกลุ่มอะนั่นกินเหล้าเหรอลูก มันเครียดหรืออะไร ที่เราคุยกันเรื่อง fix mindset กับ growth mindset คือมันทุกวันนี้เราจะมีคำว่าเราก็มันอยู่ที่ mindset มันอยู่ที่ mindset แต่เราเข้าใจมันจริงๆไหมว่า mindset มันคืออะไร mindset มันคืออะไรคะ ทัศนคติ โยนโง่ๆเลยเว้ย ทัศนคติมุมมองความเชื่อการสิ่งที่แบบความคิดที่ drive เรา แล้ว fix mindset กับ growth mindset มัน เป็นยังไง แตกต่างอย่างไร fix mindset ไม่เชื่อว่าคนเราเปลี่ยนแปลงได้อยู่เกิดมายังไงก็เป็นแบบนั้น ส่วน เรา growth mindset ก็คือตรงข้าม ก็ อัน คือ นี้แบบง่ายๆอ่ะ เหมือนกับว่า fix mindset ก็คือเฮ้ยทำได้เฮ้ยทำไม่ได้หรอก ประมาณ หรือเรา ใช่ หรือเราจะเจอมนุษย์บางคนที่ขึ้นต้นประโยคว่าไม่ ไม่ มันไม่ได้ หรือว่าใช่จะมีความกลัวจะไม่เอา comfort zone แล้วก็เวลาที่เห็นแบบว่าคนคริติกอ่ะก็จะไปคิดว่าโดนตำหนิไม่ได้คิดว่าแบบเพื่อพัฒนา หรือเวลาเราโดนเจ้านายด่าเราจะแบบจบแล้วชีวิตกูก็คือ แบบ ไม่มี แย่ อีก แล้ แล้ว ว ไม่มีอีกแล้ว ชีวิต อะไรอ นี้ ย่างงี้ จบแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็คือถ้าคิดอย่างเงี้ยมันก็จะ fix แต่ถ้าเกิดว่าคนที่มี growth mindset เขาจะรู้สึกว่าอ๋อไม่เป็นไรคำตินี้เราจะเอามาพัฒนายังไงได้บ้างเพื่อไปต่อใช่ไหมคะ ฉากระบายสีเนี่ยเรารู้สึกว่าเราได้ฟังวันนั้นอาจจะได้ถามคำถามเกี่ยวกับการระบายสีไปในวันที่เราพูดเรื่อง mindset กับคุณแพมเพราะจะรู้สึกว่าการชมอ่ะเวลาที่เด็กมาถามว่าหนูระบายสีรูปนี้ค่ะสวยไหมคะน้องพีกสวัสดีค่ะอร่อยมากขอโทษค่ะกาแฟดีมากลูกก็คือเอามาถามว่าเวลาที่เด็กคนนึงเดินมาถามแล้วว่าคุณแม่ค่ะหนูระบายสีรูปนี้ค่ะสวยไหมคะเขาต้องการคำชมที่ end result เหมือนกันนะแต่ว่าซึ่งคุณแพมก็บอกว่าไม่ผิดที่เราจะชมว่าสวยค่ะรูปเก่งจังเลยแต่มันเหมือนว่าถ้าเราจะให้เด็กมี growth mindset บ้างจะบอกว่าเราให้ความสำคัญกับระหว่างทางกับ process ด้วยเด็กจะได้ไม่ลืมว่าไม่ต้องเอาความสำเร็จตัวเองไปติดอยู่กับแค่รูปสวยหรือไม่สวยอ๋ออันเนี้ยสวยนะเขาก็จะรู้สึกว่าเขาดีแล้วดีใจไม่สวยเขาก็จะเศร้า ใช่แต่ถ้าเราการตัดสินซึ่งการที่เราจะเล่าอันนี้ออกมาพอจะเอามาใส่ในละครอ่ะมันก็ต้องมานั่งคิดว่าเอ๊ะมันจะทำยังไงให้ดูไม่ยัดเยียดวะนึกออกปะเราก็เลยต้องผ่านเป็น1ที่พ่อเขาจะให้คะแนนตลอดคือไม่ใช่แค่ตัดสินว่าสวยไม่สวยแต่ให้เป็นตัวเลขเลยแล้วก็มีหนังสืออ้างอิงอีกเล่มหนึ่งซึ่งจำชื่อไม่ได้ด้วยแต่เขาก็บอกมันพูดถึงเรื่องว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นณตอนเนี้ยมันจะไม่เกิดขึ้นซ้ำสองเหมือนภาพวาดเหมือนที่จะไปเข้าปากพ่อเกรซว่ารูปวาดของเป็นหนึ่งอ่ะมันจะไม่เกิดขึ้นอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็คือส่วนที่ได้มาจากคุณแพมก็ได้มาจากหนังสือแล้วก็โยนกลับไปที่คุณแพมค่ะเชิญค่ะในการชมเด็กเรื่องการระบายสีใช่มันก็เหมือนกับคล้ายๆคำถามนั้นแหละเหนื่อยไหมคือเรามองที่ความพยายามของเขาเรามองว่าเขาเป็นยังไงเขารู้สึกยังไงตอนนี้เขาระบายอะไรที่มันยากแล้วเขาผ่านตรงนั้นมาได้ยังไงอันนั้นอ่ะมันจะทำให้เขารู้ว่าอ๋อสิ่งที่เขาเจออุปสรรคที่เขาเจอแล้วก็ผ่านมันได้มันสำคัญพอๆกับ end result มันไม่ใช่ว่าคือทั้งสองอันนะมันก็มีความสำคัญแต่ว่าเราโตมาด้วยตอนจบเป็นยังไงคือสิ่งสำคัญที่สุดจะบายยังไงไม่รู้ละแต่ตอนจบเป็นอย่างนี้แต่ว่าอันเนี้ยเราให้คุณค่าตั้งแต่
from start to finish ก็คืออ ม ให้คุณค่าใน process ของมัน ใช่ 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 ก็ แล้ว ดี ผล เลย ที่ อะ ได้ถ้าเด็กคนไหนที่ได้เทรนแบบนี้มาเรื่อยๆ ค่ะ ผลที่ได้คือเขาจะรู้สึกว่ามันไม่มีอะไรยาก เพราะว่าทุกๆ challenge อะเขาจะข้ามมันไปได้เขาจะข้ามมันไปได้อืม เพราะเขามี growth mindset ใช่ มันจะเป็นการเทรนเด็ก ตอนเนี้ยมันจะมีคำพูดที่ว่าอย่าไปสนใจแต่ไปทางสิเราต้องมีความสุขระหว่างทางนี่เป็นคำพูดที่คนพูดกันเยอะๆ ค่ะ ได้นึกออกปะแต่เราจะเวลาเราพูดกับเพื่อนเฮ้ยมึงระหว่างทางก็ดีอะไรอย่างเงี้ยแต่เราจะคิดอย่างนั้นได้ยังไง ถ้าเราไม่เคยได้รับการเทรนว่าให้ความสำคัญกับระหว่างทางเหมือนเอาระบายสีมันเหมือนเป็นตัวอย่างง่ายๆเลยอะเราได้ยินแต่ว่าสวยลูกซึ่งก็ไม่ผิดอย่างที่คุณแพมบอกจะชอบที่คุณแพมบอกว่ามันก็ไม่ผิดหรอกแต่เราไม่เคยให้ความสำคัญกับระหว่างทางในการระบายเลยอะว่าการที่เราจะต้องระบายให้มันอยู่ในขอบอะมันยากมากๆเลยนะกว่าเราจะผสมสีอันนี้ทำไมผมมันถึงเป็นสีนี้อะไรอย่างเงี้ยเราไม่เคยให้ความสำคัญกับระหว่างทางเพราะว่าจริงๆ ตอนที่เราระบายเราคิดแล้วนะว่าผมมันต้องเป็นสีนี้ใบไม้มันต้องเป็นสีนั้น แล้วมันก็ผิดค่ะคุณแม่ แล้วคุณแม่ก็อาจจะบอกว่าเฮ้ยอันนี้ไม่ดีนะต้องทำลองทำอย่างนี้ไหมทำอย่างนั้นไหมอะไร ตัดเส้นสิลูกตัดเส้นแล้วค่อยระบายมันจะได้ไม่ออกนอกเส้นอะไรอย่างเงี้ยมันกลายเป็นเรื่องอย่างนั้นเนอะว่ามันมีแต่อุปสรรคแล้วความผิดพลาดเต็มไปหมดเลยอะไรเงี้ยจริงๆมันควรจะพูดคุยกัน ใช่มันจะกลายเป็นความคาดหวัง การที่ยกการระบายสีมามันก็เลยเหมือนกับเป็นกิจกรรมที่ดูแบบมีความบันเทิงแล้วเราไม่จำเป็นที่จะต้องทำดีที่สุดก็ได้อะไร ใช่ไม่สวยก็ได้พลาดไปบ้างก็ ดีจังก็เลยกลายเป็นว่ามาตาก็ได้เติบโตมากับการที่มี growth mindset จากพ่อเกดถูกไหมคะ ใช่มาตาคือ growth mindset เนอะ สุดๆอย่าให้คำตอบของคนอื่นมาด้อยค่าตัวตนของเราหรือว่าความนับถือในตัวเองของเราเด็ดขาดความนับถือตัวเองมันสำคัญมากๆเลยใช่ไหมคะพี่จ๋าพี่แพมอันนี้ฉันก็โดนคุณแพมสอนมาจ้า สำคัญสิคะสำคัญมันเหมือนแบบบางทีเราก็ไม่มั่นใจว่าสิ่งที่เราคิดสิ่งที่เราเป็นอ่ะมันถูกไหมบางทีเรารอให้คนอื่นมาคอนเฟิร์มอ่ะอัน เด่น เนี้ย ทางนี้มากเลยอ่ะ เราคนอื่นมาคอนเฟิร์มเด่นเหมือนกัน เด่นทางนี้ เด่นเหมือนกัน เด่นให้คนอื่นมาคอนเฟิร์ม ทีนี้ถ้าคนอื่นคอนเฟิร์มในสิ่งที่เราเชื่อมันก็จบไงมันก็โอเคฉันคิดถูกแล้วแต่บางทีเราคิดอ่ะแล้วคนอื่นไม่มาคอนเฟิร์มอ่ะเราก็เปย์ เราก็ค้างอยู่กับสิ่งนั้น ตกลงเราไม่เก่งหรอ แล้วเราก็ต้องทำเยอะๆๆๆจนกว่าคนจะมาพูดในสิ่งที่เราอยากได้ใช่ไหมคะ หรือบางทีเราก็แบบเอาก็เชื่อไปแล้วเอาไปเปลี่ยนแนวดีกว่าไปเริ่มใหม่นับหนึ่งใหม่ ก็ความเป็นตัวตนของเราก็เลยหายไป ใช่ เพราะว่าทำเพื่อไปพรีซคนอื่น ทำเพื่อไปพรีซคนอื่นทำเพราะความเชื่อของคนอื่นไม่ได้เชื่อในตัวเราเองงานเต้ยชอบไดอะล็อกนี้ของเป็นหนึ่งมากๆเลยค่ะคือเป็นหนึ่งพูดว่าเด็กคนหนึ่งจะถูกหยุดเติบโตเมื่อตอนที่เจอเรื่องสะเทือนใจอันนี้เขาพูดกับพ่อเขาเนาะเด็กผู้ชายคนนั้นอาจจะยังหวาดกลัวแล้วก็ยังอยู่ที่เดิมไม่กล้าออกจากวันนั้นคุณพ่ออย่าโกรธตัวเองเลยนะครับให้อภัยเด็กคนนั้นแล้วปล่อยให้เขาเติบโตไปกับคุณพ่อวันนี้อันนี้ขอให้คุณแพมอธิบายก็แล้วกันคือเรารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องของจิตวิทยาถูกไหมคะเมื่อเราเจอเรื่องสะเทือนใจแล้วมันเหมือนเราถูกฟรีซไว้แล้วเราไม่เคยให้อภัยตัวเองจากเหตุการณ์นั้นอะไรเงี้ยเราต้องยังไงอันนี้ให้คุณแพมอธิบายดีกว่าอันนี้คือแบบชอบมากๆชอบมากๆจริงมันเหมือนแบบเราโดนทรามาในชีวิตแล้วเราไม่รู้จะเราโอเวอร์คัมมันไม่ได้อะแล้วก็จริงๆแล้วอ่ะการที่เราจะข้ามมันอ่ะมันไม่ใช่ว่ามันยากจังเลยมันไม่เกี่ยวกับมันยากเราข้ามไม่ได้แต่มันเกี่ยวกับแค่ว่าใช้วิธีไหนที่มันใช่บางคนแบกมันมาทั้งชีวิตอะแล้วเคยเจอไหมว่าก็แค่ตรงนี้เองเหรอเพราะฉะนั้นมันไม่ได้เกี่ยวกับเราพยายามแล้วนะมันอาจจะไม่ได้เจออุปกรณ์ที่ใช่เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ที่เรายังไม่ได้เจออุปกรณ์ที่ใช่ในการที่เราจะแบบปิดจ็อบตรงนั้นอะเราจะเติบโตผ่านมันไม่ได้หรือเราผ่านมันไปได้แต่มันก็จะแบบมันยังค้างอยู่วนกลับมาเมื่อมันมีอะไรที่มันแบบรีมายเราอะว่าแบบเฮ้ยมันตรงนี้อีกแล้วมันเกิดขึ้นอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเรายังไม่เคยแบบว่าปิดจ็อบมันจริงๆคืออันเนี้ยเหมือนเป็นหนึ่งก็แอบบอกคุณพ่อเขาเหมือนกันเนาะคือมันทำให้เห็นเลยได้แค่ไดอะล็อกเนี้ยมันทำให้เห็นว่าคุณพ่อเป็นหนึ่งเอาความกลัวของตัวเองในอดีตที่เขาเคยโดนมาแบบมาสอนเป็นหนึ่งเพราะว่าเขากลัวว่าเป็นหนึ่งจะเป็นแบบเขาคือมันเป็นความรักทั้งก้อนเลยแหละกลัวว่าเป็นหนึ่งจะเป็นอย่างเขากลัวว่าเป็นหนึ่งจะโดนแบบนี้แบบนั้นแบบโน้นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมีพ่อแม่หลายคนนะที่ทำอย่างนี้แต่ว่าทำก็จะบอกว่า
อย่าไปขโมยประสบการณ์ของลูก ใช่จริง คำนี้มันแบบ อย่าไปขโมย จริง ให้เขา อย่าไปขโมย มีประสบการณ์ของเขา ให้เขาได้ออกไปเผชิญโลก หน้าที่เดียวที่เราต้องทำคือเป็นบอก แล้วลอง เมื่อเขาล้ม ลง เอา มา ตึงแขนตึงลงมาเราก็เป็นฟู เราก็เป็นบอกนุ่มๆให้เขา คือถามว่าทำไมเราถึงเขียนประโยคเนี้ย ค่ะ เพราะน้าเป็นคนขี้กลัวแล้วน้าเป็นคนแตกสลายด้วยความกลัวนะคือบุลลิตเหมือนกัน ลึกๆเราเซนซิทีฟกับความรู้สึกเราแตกสลายด้วยความกลัว เป็นคนขี้กลัวมากมานักต่อนัก เราชอบถามว่าเรากลัวอะไร เรากลัวคนไม่รัก ซึ่งก็เคยมานั่งถามตัวเองว่าทำไมวะทำไมถึงกลัวคนไม่รัก ก็ได้คำตอบเห็นตัวเอง ได้เห็นตัวเองว่ามีวันหนึ่งเว้ยตอนเราเด็กๆคือจ๋าคุณพ่อคุณแม่เลิกกันแล้วคุณแม่มาแต่งงานใหม่ซึ่งตั้งแต่เราเด็กเลยนะเราก็มีน้องชาย แต่ว่าเราอ่ะคือเด็กที่นามสกุลแปลกอยู่คนเดียวในบ้านนึกออกปะเราเป็นเด็กที่ต้องอธิบายกับทุกคนว่าอ๋อคุณพ่อเป็นคุณพ่อบุญธรรมค่ะพ่อแม่น้องเขาอย่างเงี้ยเราจะรู้สึกแตกแยกมาตลอดแล้วเราก็เป็นเด็กแบบค่อนข้างเป็นศูนย์กลางในบ้านเลยอะพ่อแม่ก็จะแบบดูแลเขาดูแลดีนะแต่ว่ามีวันหนึ่งอะตื่นมาแล้วพ่อแม่น้องออกไปกินก๋วยเตี๋ยวแล้วเราตื่นมาอยู่ในบ้านคนเดียวร้องไห้เหมือนจะตายรู้สึกว่าเขาทิ้งซึ่งเพราะอะไรเขาอยากให้เรานอนแต่ถามว่าเด็กวันนั้นเข้าใจไหมไม่สามารถก้าวข้ามได้แล้วมันติดอยู่ในหัวเลยว่าเขาทิ้งฉันมันถึงเป็นที่มาของความกลัวว่ากลัวคนไม่รัก กลัวคนทิ้งอย่าแบบอย่า ความ ไป โชคดีคืออยู่ดีๆวันหนึ่งก่อนพ่อเสียเหมือนได้ aware อันนี้มาแล้วอะก็เลยตัดสินใจเดินเข้าไปหาพ่อกับแม่แล้วก็ร้องไห้ทำไมวันนั้นทิ้งหนูเขาไม่ได้ทิ้ง แล้วเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้ทิ้ง ใช่คือเราไม่รู้เลยว่าเด็กคนนั้นยังนั่งร้องไห้อยู่ที่บ้านนั้นอยู่เลยอะเรามันถึงได้เป็นความกลัวของเรา และนั่น ใช่ปะ คือวิธีที่ใช่ ที่คือเราสู้ แล้ว กับค กี่ วามก ปี ลัว มานั้นอะ 30 ใช่ไง กว่า มันไม่ใช่ว่าคุณจ๋าไม่พยายามนะคุณจ๋าพยายามที่จะออกจากตรงนี้มาโดยตลอด ใช่ แต่ไม่รู้วิธีที่ใช่ ใช่ วิธีง่ายมากเลยคือ ก็คือแค่เดินเราก็ร้องไห้ ป กับ ถาม พ่อกับแม่ แต่โดยนิสัยเราไม่ชอบร้องไห้กับใครเราไม่อะไรอย่างเงี้ยเนอะซึ่งมาคิดถ้าพ่อตายไปแล้วยังไม่ได้เคลียร์นี่ฉันนึกออกปะเพราะฉะนั้นมันคือแบบเราลืมเด็กคนนั้นเว้ยเพราะเราจะกลบความกลัวของเราไม่เคยให้เวลากับตัวเองไม่จำเป็นต้องหาเพศหรอกมันหาปัญหาปมในใจด้วยอ่ะมันต้องแบบอันนี้ก็แชร์ว่าถ้ามีอะไรลองหาว่าเด็กคนนั้นเขาไปติดอยู่ตรงไหนทำไมเราถึงกลัวเรื่องนี้จังเลยซึ่งพอหลังจากนั้นนะพ่อแม่ก็จะบอกมันไม่ใช่อย่างงู้นเราถึงได้รู้ว่าเราเป็นคนที่ถูกรักเราเป็นคนที่รับความรักมาโดยตลอด เราก็เลยรู้สึกแบบ ใช่ ทวิสต์เราก็เหมือนแบบคลายสิ่งนั้นไปอะไรอย่างงี้แต่มันต้องใช้เวลาจริงๆเนาะเรื่องเหล่านี้กว่าเราจะเจอหรืออะไร ก็หลายๆคนที่ดูอยู่ก็อาจจะแบบนั่งคิดก็ได้ว่าเอ๊ะทำไมฉันถึงเป็นคนแบบนี้ มันมีเด็กคนนั้นในตัวเราหรือเปล่าที่ยังอยู่ที่เดิมอยู่อะไรอย่างนี้ก็ลองดูนะคะเป็นกำลังใจให้ค่ะเต้ยเตรียมไว้เป็นคำพูดของคุณชานมหรือว่าไตรฉัตรนะคะเขาพูดว่าเขาอยากเก่งเหมือนปูลิมเพราะอยากให้แม่รักผมบ้างแค่นั้นเองโอ้ยแล้วริวเล่นโคตร ดีมาก ริวเล่น ฉากนี้ดีแบบมาก เป็นสเตทเมนต์ที่แบบ แค่นั้นแหละ เจ็บ คือ ปวด การที่ คนหนึ่ง การที่เด็กคนนี้เกเรการที่เด็กคนนี้ไปหาความรักนอกบ้าน จากคนนู้นคนนี้คนนั้นจริงๆแล้วอ่ะเบื้องหลังของทุกๆอย่างของเด็กคนนี้ของคนเนี้ยเขาแค่ต้องการ approval จากแม่เขาเท่านั้นเลยใช่ไหม แล้วมันคือนี่คือการที่ความแตกต่างระหว่าง unconditional love กับ conditional love ซึ่งใจฉัดน่าจะมาจากต้องทำเพื่อให้ได้ความรักเขาไม่สามารถบีใจฉัด แล้ว รัก แม่รักเขา แม่รักเขาก็เป็นคนเนี้ยแม่รักเขาแต่เขาต้องเป็นเหมือนเป็นหนึ่งเขาถึงจะได้ความรักเพราะฉะนั้นเขาจะต้องทำเพื่อให้ได้ความรักเขาก็เลยไปมี conditional love กับอื่นๆด้วยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะเจ็บปวดจริงๆอยากกอดคำพูดของอาม่าค่ะอาม่ามัวแต่โทษตัวเองกันแบบเนี้ยแล้วมันจะแก้ไขอะไรได้หรือไงอยากกังวลอนาคตจนลืมอัวตอนปัจจุบันสิคืออาม่าไม่สบายใช่แล้วทุกคนรอบข้างก็แบบวิทำยังไงดีกว่าอาม่าจะเป็นนู่นเป็นนี้เป็นนั้นแต่อาม่าเป็นคนเตือนสติทุกคนว่าเฮ้ยอยู่กับตอนนี้เขายังอยู่เขายังแฮปปี้อยู่อะไรอย่างเงี้ยมันก็สอนให้รู้เหมือนกันว่า
บางทีเราก็เอาสมองเราไปกังวลอนาคตเยอะเกินไป จนไม่ appreciate ปัจจุบันใช่ไหมคะ ใช่ค่ะใช่ค่ะไม่อยู่กับปัจจุบันอยู่อดีตไม่ไปอนาคต ชอบข้ามสะพาน ข้ามสะพาน ข้ามสะพานเก่งอะไร อันเนี้ยก็คือจริงๆละครเรื่องนี้เราพยายามจะ raise awareness เยอะมาก เรื่องหลายๆอย่างอีกอย่างหนึ่งคือความเจ็บป่วยของคนในครอบครัว ซึ่งช่วงที่เราผ่านมาคุณพ่อฟอกไตเราร้องไห้แทบตายเลยครั้งแรกเราสติแตกซึ่งคุณคะเขาตั้งอยู่ตรงนี้เลยณวัน ชอบการ นี้ ที่บอกใช้คำว่าตั้งอยู่ตรงนี้ เขาตั้งอยู่ตรงนี้ทำไมคุณไม่เอนจอยเขาตรงนี้คะทำไมคุณไปนั่งแล้วแทนที่เราก็จะแยกตัวจากเขาไปนั่งร้องไห้อยู่คนเดียวเราก็คิดถึงว่าวันหนึ่งที่ไม่มีเขามึงไม่มีเขาเพราะมึงไม่ไปอยู่กับเขาตรงนี้ค่ะอะไรอ ฮัล ย่าง โหล เงี้ย กลับมาอยู่กับตอนนี้ก่อนค่ะ ถ้ามึงเดินไปนิดนึงมึงได้อยู่กับเขาเลยค่ะ อย่างเงี้ยนึกออกปะ ก็เลยเป็นที่มา ก็ ที่ เลย ไป เป็นที่ ของ มา ไดอะล็อกนี้ ใช่ ดีจังเลยค่ะดีมาก คุณทำว่าไงคะคุณทำเสริมอย่างไร เมื่อ บ้าง กี้ คะ พี่เต้ยเขาพูดคำว่า ข้ามสะพาน อย่าเพิ่งข้ามสะพาน มันจะเป็นแบบว่าเหมือนแบบคีย์เวิร์ดที่เราจะคุยกัน แล้วพี่เต้ยเขาจะไปเรื่อยแล้วเขาจะไปตรงนู้นแล้ว ดูพิเคท ใช่ duplicate ค่ะ พี่พัม น่าจะ ก็จะแบบว่าเดี๋ยวเราค่อยข้ามสะพานเมื่อเวลาที่เราต้องข้ามสะพาน เออ เต้ยไม่ต้องข้าม ใช่ โอเคค่ะ ไม่ข้ามสะพาน มัน เดิ ยัง น ไม่ เดินกลับมาแบบคอตกเดินข้ามสะพานไปแล้วก็ เดิน ต้อง กลับมาจ้าเดินกลับมาจ้า ใช่ค่ะสมาชิกเดินสะพานทุก เดินสะพาน ใช่ แต่คำนี้ดีมากนะ ข้ามสะพานเมื่อถึงเวลาที่ต้องข้าม ส่วนใหญ่วิ่งข้ามตลอดวิ่ง รี ก่ บ อน ไปจังเลย รีบ อะ มาก แบบจินตนาการด้วยว่าอุ้ยฉันจะข้ามยังไงดีจะมีอุกกาบาตหรือเปล่า ที่ เลย ไปถึงโกลเด้นเกต ไปสะพานไกลมากสะพานฟ้า ข้ามเมืองเลยแม่ ไป ไกลมาก ใช่ใช่ ต่อไปค่ะ เป็นคำพูดของอากง อากง ป้ากลัวมากกว่า กลัวว่าคนอื่นเขาจะมาด่าหรือกลัวว่าหรือจะมีชีวิตที่ไม่ดี ไม่มีงานทำไม่มีครอบครัว ไม่มีคนที่รักหรือจริงๆป้ากลัวไปหมด คือเราอ่ะจะตัดสินว่าถ้าพ่อแม่ไม่ยอมรับเราพ่อแม่ไม่รักหรือพ่อแม่ไม่เข้าใจ ซึ่งจริงๆเราไม่เคยเอาตัวย้อนกลับไปว่าถ้าเราอยู่ในโพสิชันของพ่อแม่ที่เขาตั้งความหวังด้วยความหวังดีแล้วเขาผิดหวังเหมือนว่าไม่ใช่ผิดหวังหรอกแต่มันไม่เป็น ไปตามที่เขาคิดไว้ อ่ะเขาความรู้สึกที่จะเกิดมันคืออะไร เราเคยมองไหมว่าเหตุผลเบื้องหลังคำพูดต่างๆ หรือความไม่เข้าใจต่างๆ มันเกิดจากอะไร มันเป็นความรักที่ผลักไสอ่ะ ยังไงนะคะค มั วาน ม เหมื รั อก น ที่ กับ ผักใส ทั้งหมดที่อากงพูดอ่ะมันคือความรักทั้งนั้นเลยเขากลัวว่าลูกเขาจะออกไปมีชีวิตไม่ได้ แต่ว่าสิ่งที่เขาทำมันผลักไสให้ลูกเขาออกไป ซึ่งจริงๆแล้วถ้าในยุคนั้นอะไรอย่างเงี้ยยุคพ่อเกรซอะไรอย่างเงี้ยโตขึ้นมาก็น่าจะเป็นอะไรที่ไม่ใช่แค่ในบ้านที่เขาต้องดิวด้วยอ่ะแต่นอกบ้านก็อาจจะไม่ได้แบบเปิดรับเหมือนทุกวันนี้ เพราะฉะนั้นจะมีคนจำนวนเยอะมากที่อยู่ในบ้านก็ไม่เป็นที่ยอมรับ อยู่นอกบ้านก็ไม่เป็นที่ยอมรับ ไม่มีที่จะอยู่ น่าสงสาร ใช่ใช่ไม่ใช่ว่าปัจจุบันไม่มีนะ มี เชื่อว่าปัจจุบัน แต่ว่า ก็ยังมีอยู่ เมื่อก่อนเยอะมาก แต่เมื่อก่อนน่าจะเป็นอะไรที่เยอะมาก ค่ะ อืม เราทำยังไงได้บ้าง ถ้าในฐานะถ้าเป็นพ่อกับแม่ มาคอนซัลท์กับพี่พามคงจะบอกว่าก็มองเขาที่แค่เป็นลูก ลูกที่เป็นลูกที่ไม่ใช่แบบเป็นมีเพศหรือว่าอะไรอ่ะเพราะว่าจริงๆเขาก็ไม่ได้ต้องการอะไรเขาไม่ได้ต้องการให้อยู่ไปรักพาร์ทเนอร์ของเขาด้วยซ้ำเขาแค่ต้องการยอมรับ ให้ยอมรับในตัวเขา ไม่ต้องรักคนที่ฉันรักก็ได้ รอบตัวก็ได้ แต่แค่รักฉันในฐานะที่ฉันเป็นลูกของเธอก็พอ จริงๆ คนเราทุกคนน่าจะอยากได้รับการยอมรับในแบบที่เราเป็น เป็น จริง จาก ๆ โดยเฉพาะจากพ่อแม่เนาะโดยเฉพาะจาก ถ้าพ่อแม่ถ้าฟาวเดชันหรือคนที่มีความสำคัญในชีวิตเรามากๆ ยอมรับเราในแบบที่เราเป็นน่ะนั่นอาจจะเพียงพอแล้วสำหรับเขาก็ได้ ชีวิตมันก็ง่ายเยอะนะคะ ใช่เหมือนอย่างไกลฉัดหรือว่า ค่ะ แบบเนี้ยที่ต้องการวิ่งตามหาapproval จากพ่อแม่ตลอดเวลาแล้วเมื่อเช้าเนี่ยก็พูดกับเต้ยบอกว่าเนี่ยบางทีเนี่ยคนทั้งโลกอ่ะ ค่ะ บอกใช่อยู่ที่สุด ก็ไม่ฟังไม่ได้ยิน ไม่ได้ต้องการเพราะต้องการแค่จากคนคนเดียว อันเนี้ยเป็นแบบซีนหนึ่งที่เต้ยชอบมากเต้ยรู้สึกมันเรียบง่ายมาก เป็นซีนที่มาตากับนาคิดนอนคุยกันเฉยๆแต่พูดว่าพ่อเกดบอกว่าความสุขเป็นทรัพยากรที่มีอยู่ไม่จำกัดค่ะ แต่แปลกนะนาคิดทำไมคนส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีความสุขเลยนาคิดตอบว่า คนส่วนใหญ่ชอบเอาความสุขไปผูกไว้กับผลลัพธ์ค่ะ ระหว่างทางก็เลยอมทุกข์กันซะเยอะเลย เราจะไม่เอาความสุขไปผูกกับผลลัพธ์ได้ยังไง คือ บ้าง ผูกก็ไม่ผิด อย่าไปตีว่ามันเป็นความผิด เพราะมันไม่ใช่เป็นเรื่องไม่ผิด แต่ว่าจง enjoy เหมือนแบบว่าบางทีอ่ะเราตั้งเป้าไว้ใหญ่
แต่อย่าลืมว่ามันก็มีเป้าเล็กๆในแต่ละสเต็ปที่มันจะไปถึงเพราะฉะนั้นมันแบบอยู่อนุญาตให้ตัวเองเซเลบรตได้เฉลิมฉลองในทุกๆสเต็ปในทุกๆ EP อ่ะนึกออกไหมเราไม่สามารถบอกว่าเฮ้ยละครเรื่องนี้มันจะใช่หรือไม่ใช่มันจะคนจะเป็นยังไงเราเซเลบรตทุก EP ใช่ ถูกไหมคะเราเลยแบบเก็บสะสมไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเรามีความสุขตั้งแต่แบบอย่างที่เจมส์จิบอก แปลว่าเรามีความสุขได้ตลอด ใช่อย่างที่เจมส์จิและลุงเปิ้ลบอก ใช่ เจมส์จิก็คือผมได้ตั้งแต่ตอนถ่ายแล้วครับ แล้วก็ละครออนมาจะจบจนจะจบอ่ะจะยังหันไปถามพี่เปิ้ลมันจะดีใช่ไหมอ่ะพี่เปิ้ลต้องจับพยับมันดีแล้ว คือเต้ยจะบอกเลยนะว่าพอละครเรื่องนี้ออนเต้ยว่าเต้ยกับนาจะได้ทำการบ้านกับตัวเองเยอะมาก ใช่ ว่า ใช่ เราต้องแบบ พอเถอะเราพอเถอะอ่ะ เราต้องยอมเซเลบรตกับมัน ใช่ บ้าง เพราะว่าเรากลัวว่าแบบมันจะดีใช่ไหมมันจะโอเคหรือเป ป้า ล่า โอบอ่ะไปเชียงใหม่กับเต้ยแล้วกลับมาพูดกับพี่ว่าโอบดีใจมากเลยที่เต้ยยอมเฉลิมฉลองความสำเร็จตัวเองป้าโอบอ่ะ ตายแล้ว เอ้า ทำไมไม่เห็นรู้สิ่งนี้เลย เอ้าฉันก็ต้องนินทารับหลังกันบ้าง ทำ ฉั ไม เป็น นี่ เพื่อน ทำไม นะ โดนลินทารับหลังบ่อยจัง ฉันก็ต้องนินทาเธอรับหลังกันบ้างอะเนาะเพื่อนอะเนาะมันก็มีหน้าที่นินทานี่แหละ มันจะมีหน้าที่อะไรนักหนาก็คือถามว่ากระแทกตนไหมก็กระแทกก็คือว่ะเต้ยมันก็เซเลบรตแล้วเมื่อไหร่กูจะเซเลบรตสักที ดังนั้นวันนี้เซเลบรต นั่งติดตามไปเรื่อย เอ้าอะไรวะเนี่ย เอ้า นี่เป็นพิธีกรไม่ใช่เหรอ ๆมาแล้วค่ะ เหนื่อยไหมมาตา เหนื่อยไหมมาตา เหนื่อยไหม บ้าๆบอๆพอๆกันเหมือนกันนะ ไปดีกว่าข้ามดีกว่า ไปหานักคิดต่ออีกหนึ่งอันค่ะ อันนี้ไม่มีอะไร นักคิด ชอบเฉยๆชอบที่เขาพูดว่า คนเรามันก็มีสงครามของตัวเองกันทั้งนั้นแหละ มันมาจากตัวเองใช่ไหมคะคุณผู้จัด อันนั้นแน่นอน สู้กันยุ่งเหยิง ชีวิตมันคือสงคราม มันก็เลยชอบเลยนี่ก็เลยชอบเลยว่าใช่ทุกคนมีสงครามในตัวเอง อันนี้ก็มาจากคุณแพมเหมือนกันนะ คือเราไม่รู้ว่าเราจะยกตัวอย่างอันนี้ได้เปล่า คือเวลาที่มีเหตุการณ์อะไรก็ตามเกิดขึ้นน่ะ ถ้าเมื่อไหร่ที่ได้คุยกับคุณแพมอะเราจะได้มุมมองที่ต่างออกไป ใช่ค่ะ ขออนุญาตยกตัวอย่างนะคะ ขออนุญาตนะคุณวิลสมิธ ก็คือคุณวิลสมิธบนเวทีออสการ์นั้นอะไรอย่างเงี้ย คือเราก็คนก็จะแบบวิจารณ์ไปต่างๆนานา แน่นอนเราก็ต้องวิจารณ์หมายถึงเราก็ต้องมาพูดกันพอดีจังหวะอะไรอย่างเงี้ยคุณแพมก็จะบอกว่าจะควรทำหรือไม่ควรทำก็แล้วแต่แค่มันไม่ใช่แค่หนึ่งประโยคนั้นหรอกที่ทำให้เขาฟิลขาด มันคือสงครามที่เขาเจอมา เจอมาตลอดเวลา ใช่มัน แล้วเต้ยเชื่อว่าคนแบบเนี้ยเขาก็ต้องสู้กับสงครามนั้นมาแล้วนักต่อนักด้วยอ่ะ หรือเวลา ให้เขามองในแง่ดี ใช่ ให้เขามองว่าไม่เป็นไรช่างมันผ่านไปแล้วก็โดนซ้ำๆโดนอีก ทุกคนมีสงครามมาจนกว่าจะถึงการตัดสินใจสุดท้ายนั้นน่ะก็เลยรู้สึกว่าจริงๆรวมทั้งหมดเลยอะแต่รู้สึกว่ามันคือการให้คุณค่ากับระหว่างทางมากขึ้น อย่าไปติดอยู่กับผลลัพธ์มากจนเกินไปนักอยู่กับปัจจุบันแล้วก็ให้เวลาให้ความเข้าใจกับระหว่างทางมากขึ้นหน่อย เราไปที่คำพูดของนาวีการมีผัวมันไม่ใช่นิพพานของฉันหรอกนะ แล้วอะไรคือที่สุดของหล่อนนี่คือพ่อเกถามเนาะฉันอยากเป็นแม่คน สิ่งที่ฉันเสียใจมาตลอดก็คือฉันไม่มีโอกาสได้เป็นแม่คนจนฉันมาเจอเจ๊กับมาตามันก็เป็นคนเราสามารถที่จะแบบมีความฝันอะไรอย่างนี้ได้เนาะแล้วก็ ใช่ แบ แล้ บ วประเด็นก็คือพี่รู้สึกว่าภาพจำของ LGBT ในสังคมไทยอะเราก็จะคิดแต่ว่าอุ้ยอยากชอบผู้ชายจีบอะไรอย่างเงี้ยเป็นตัวตลกขำสนุกอะไรเงี้ยเรา portray LGBT ในละครเรื่องเนี้ยเราให้เห็นภาพเขาโดยที่เราไม่ได้เน้นว่าเขาเป็น LGBT อะ เขา แต่ คือ ว่าม นุษย์คนหนึ่ง ใช่เราเน้นว่าเขาเป็นมนุษย์คนหนึ่งที่มีความต้องการที่มีความคิดมีความเป็นอะไรอย่างเงี้ยไม่เน้นเพศเขาแต่เน้นความเป็นมนุษย์ของเขา จริง ว่าเขา นะได้รับในสิ่งนั้น จริงๆได้รับจริง ๆได้รับจริงๆ แล้วมันกลายเป็น ได้จริง มันกลายเป็นว่านี่แหละคือฮีโร่ซึ่งเป็นฮีโร่ที่ไม่สมบูรณ์แบบด้วย แล้วมันแบบมันคือนี่คือเพอร์เฟกที่สุดเลยสำหรับเต้ยต่อไปค่ะคำพูดของคุณแพ แพ ง งแสนแพง คุณแพงอันนี้ดีแบบดีมากๆเลย บอกว่าถ้าคุณพ่อยอมรับในความผิดของแพงไม่ได้ มันก็เป็นปัญหาของคุณพ่อแล้วค่ะ ไม่ใช่ปัญหาของแพง
แพงจะกลับไปใช้ชีวิตแบบเดิม แพงจะไม่อาย ต่อให้ใครไม่ให้อภัยแพง แพงก็จะให้อภัยตัวเอง ฉากเนี้ยเป็นฉากที่เขากดปุ่มมาตาในตัวเอง จริ ออง กมาเขาสู้กับปัญหาแล้วคนเราอ่ะจะให้อภัยตัวเราเองได้ ก็ต่อเมื่อเรายอมรับผิดว่าเราผิด แล้วเราผิดเป็นแล้วเราพลาดเป็น เราถึงให้อภัยได้ แต่เราจะให้อภัยได้ยังไง ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้รู้ว่าเราทำผิดอยู่แต่ถ้าใครยังไปไม่ถึงตรงจุดที่ให้อภัยตัวเองไม่ได้ ไม่ใช่ว่าตัวเองไม่รู้สึกผิดหรือรู้สึกว่ามันแย่เหลือเกินมันแย่เหลือเกินเราไม่สามารถที่จะข้ามไปจนถึงให้อภัยตัวเองได้ ก็แค่ขอโทษตัวเอง เป็นอันดับต้น ขอโทษก่อน ขอโทษก่อน ขอโทษนะ ขอโทษนะแค่นั้นเอง อุ้ยทรงพลังเหมือนกันนะ ขอโทษนะอย่าไปนะ โทษแต่ว่าขอบคุณอแมนด้ามากไดอะล็อกอันเนี้ยถ้าไม่เชื่อขาดใจอ่ะแปลกๆเหมือนกันอแมนด้าคือเชื่อสุดใจแล้วพูดออกมาได้แบบปรบมือเลยอ่ะ นั่นแหละคือมาตาในตัวเขา ออกมาสู้แล้ว ออกมายอมรับผิด ออกมายอมรับความจริงแล้วก็ดิวไปกับมัน ถามว่าตอนเขียนบทคิดขนาดนี้ไหมไม่ แต่ฟังดูดีมากขอบคุณ แต่ว่ามันมาจากการความ แต่มาจากความเข้าใจในหลาย ๆ อย่างในหลาย ๆ มุมมองในหลาย ๆ ตัวละครของน้าจ๋าแหละในความที่เต้ยอ่ะเล่นเป็นมาตาเต้ยก็เข้าใจในตัวละครของเต้ยและเข้าอกเข้าใจในคนนี้เขาเป็นแบบนี้สงสารคนนี้จังเลยเพราะเขาเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยแต่ว่าในฐานะทั้งเป็นผู้จัดแล้วก็เขียนบทด้วยเป็นทีมด้วยอะไรเงี้ยเต้ยรู้สึกว่ามันไม่ง่ายเลยนะคือนะจ๋าต้องดูในทุกองค์ประกอบของทุกตัวละครแล้วแบบรู้สึกว่าแบบมันค่อนข้างที่จะเกลี่ยความสำคัญเท่ากันหมดเลยขณะที่แบบแก๊งโรงพยาบาลเองก็น่ารักแก๊งนู่นนี้นั้นมันค่อนข้างแบบตอบโจทย์มากๆเลยอะไรอย่างเงี้ยก็จริงๆวันนี้ก็แบบคุยกันมาแบบค่อนข้างครบแล้วเนาะก็อยากจะบอกนะจ๋าว่าแบบขอบคุณแทนคนดูมากๆเลยไม่ร้อง ขอบคุณแทนคนดูมากๆเลยแล้วก็รู้สึกว่าแบบคือเต้ยอะได้ยินคนพูดมาเยอะมากๆว่ามันฮีลใจเขามากๆในวันที่เขาทุกข์วันที่เขาเศร้ามันมีแบบ บอกให้ฉันไม่ไปดูเขาเหมือนจะไปมากกว่า เอาเหรอ นั่นแหละก็อยากจะขอบคุณแล้วก็อยากจะขอบคุณนะจ๋าในฐานะของตัวเองด้วยอะไรอย่างเงี้ยที่แบบให้เต้ยได้มีโอกาสได้เล่นเป็นมาตาแล้วมาตามันก็สอนอะไรเต้ยเยอะมากๆด้วยเหมือนกันนะคะขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะขอพูดถึงผู้จัดและ ได้เลย นักแสดงจะบอกว่าต้องขอบคุณคุณจ๋าที่เปิดแพลตฟอร์มนี้ ให้คนได้เข้าถึงให้คนได้เข้าใจให้มีมาตาแบบถ่ายทอดออกมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีความเชื่อว่ามันมีได้จริงๆมันทำได้จริงๆอ่ะเพราะว่าถ้าคุณไม่เชื่อพวกเราจะไม่ได้ดูเลยนะต้องขอบคุณความเชื่อที่ ขอบพระคุณมากค่ะ จริงๆค่ะ แล้วก็ขอบคุณนักแสดงทุกท่านขอบคุณมาตาที่ทำให้แบบที่เป็นแสงสว่าง ใช่แต่ต้อง ความอบอุ่น ใช่ก็ขอบคุณนะอันนี้ต้องขอบคุณตั้งแต่นิยายค่ะตั้งแต่นิยายขอบคุณช่องเพราะว่าถ้าช่องไม่เห็นน่ะก็คือจบแล้วนะคือต่อให้จัดเชื่อขัดใจแค่ไหนถ้าช่องบอกว่าไม่เชื่อจบอันนี้ต้องขอบคุณช่องที่แบบเห็นภาพเดียวกันขอบคุณทีมงานทุกคนที่แบบเชื่อบางคนเชื่อบางคนก็ไม่เชื่อแต่ก็สู้ไปนึกออกมามันมีคนที่ไม่เชื่อเหมือนกันแต่ก็ทุกคนก็สู้ไปด้วยกันคืออย่างน้อยเชื่อในทีมขอบคุณทีมนักแสดงมากๆเลยอะนักแสดงเรื่องนี้คือมันเป็น acting ที่คนพูดบอกว่าเหมือนไม่ได้ดูละครนะเหมือนดูพวกเขาเหมือนดูครอบครัวกันไปอะขอบคุณจังหวะเวลาที่ทุกคนสุกงอมพอดีจริงๆนะเพราะว่าถ้าทุกคนไม่สุกงอมไม่เจอความทุกข์ไม่เจอความสุขไม่ผ่านชีวิตมาจนถึงวันเนี้ยมันอาจจะไม่เป็นมาตาลาดาอย่างวันนี้ก็ได้ เพราะฉะนั้นขอบคุณทุกอย่างที่มันทำให้เป็นมาตาลาดาแล้วก็ขอบคุณคนดูด้วยที่เปิดใจกับแล้วในฐานะคนที่แบบอยู่ในวงการpsychology เนี่ยจะบอกว่ามันทำให้เห็นว่าคนขาดอะไรแล้วคนหิวอะไรแล้วคนต้องการอะไรเพราะฉะนั้นมันมีอีกเยอะมากที่แบบช่วยผลิตอีกนะคะมันเหนื่อยนะคะมันเหนื่อยนะไม่เหนื่อยหรอกไม่เหนื่อยมันแบบหายเหนื่อยแต่จะต้องบอกว่าจริงๆสิ่งที่ต้องการก็คือมันเป็นการ raise awareness นั่นแหละ raise awareness ในเรื่องของจิตวิทยาว่าไม่เป็นไรนะเราเป็นได้เราแบบเราพลาดได้นะเราผิดได้นะ แล้วเราก็ raise awareness ในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บเรา raise awareness ในเรื่องของ
ความมีสติรู้อยู่กับปัจจุบันหรืออะไรอย่างเงี้ยก็อยากให้มันต่อยอดไปว่าแบบเราลองหาวิธีดีลกับมันว่าเราจะใช้ชีวิตอยู่กับสิ่งเหล่านี้ต่อไปได้อย่างไรอะไรอย่างงี้ค่ะเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะได้แบบสิ่งดีๆเอาไปแบบใช้กับตัวเองแน่ๆนอนเลย แน่ๆนอน แน่ๆนอนดูแปลกๆป่ะแน่นอนเลยค่ะ ไปดีกว่าวันนี้ขอบคุณพี่จ๋า ขอบ มา คุ ก ณ มาก ค่ะ มากชอบพี่แพรขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะคุณแพร ขอบคุณค่ะ เย้ เย้เป็นยังไงบ้างคะที่คุยไปหวังว่าทุกคนจะสามารถที่จะเอาสิ่งเหล่านั้นไปใช้ในชีวิตของตัวเองได้นะคะแล้วก็หวังว่ามันจะเป็นอีกหนึ่งคลิปที่สามารถฮีลใจทุกคนได้เหมือนกันนะคะมีอะไรก็คอมเมนต์มาแล้วก็คุยกันได้ข้างล่างนี้เลยนะคะสุดท้ายเต้ยอยากจะอ่านไดอะล็อกหนึ่งที่เป็นไดอะล็อกสุดท้ายของมาตาที่พูดในเรื่องนะคะเต้ยรู้สึกว่ามันดีมากๆเลยนี่ยาวหน่อยนะคะแต่ว่าจะอ่านให้ฟังค่ะ มาตาเขาพูดว่าเวลาเรามีความทุกข์เราก็จะร้องหาความสุขแล้วก็จะพบว่าความสุขก็จะจากเราไปเช่นกันเราอยากมีแรงบันดาลใจที่พาเราพุ่งไปข้างหน้าแต่บางวันเราก็ตื่นขึ้นมาพบว่าเราทำมันหล่นหายไปกลางทางเราจะอยากได้กำลังใจแล้วเราก็จะพบว่าคนส่วนมากก็ต้องการกำลังใจมากๆเช่นกันจิตใจของเราป่วยและเราไม่รู้จะรักษามันได้ยังไงสุดท้ายครอบครัวน่าจะเป็นคำตอบแต่ครอบครัวก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นครอบครัวที่ให้กำเนิดเท่านั้นเราสามารถหาครอบครัวที่เราเลือกเองได้และเราก็ต่างมีพื้นที่ที่ปลอดภัยให้กันและกันได้เช่นกันอย่าลืมกลับไปหาพลังความใจดีของเราและเอามันออกมาใช้บ่อยๆคนทุกคนต้องการการโอบกอดอย่างอบอุ่นบาดแผลทุกบาดแผลต้องการการดูแลรักษาความรักแล้วก็ความสุขก็เช่นกันโอเคก็หวังว่าทุกคนนะคะจะกลับมาหา นี่คืออะไรก่อนร้องไห้ทุกครั้งงงก็หวังว่าทุกๆคนนะคะจะสามารถกลับมาหาด้านเวทมนต์ในใจเราได้บ่อยๆแล้วก็เอาพลังความใจดีมาใช้ได้บ่อยๆเช่นกันนะคะยังไงก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆๆๆๆๆเลยนะคะ I love you บ๊ายบาย